วัสดีครับผมภูสวัสดิ์ กบรรจงนะครับชื่อในวงการก็เพื่อนๆก็จะเรียกว่าเอปะทูครับฝากระโปรงของมอนซ่านะครับเราใส่ในรถแข่งทุกคันอยู่แล้วนะครับแล้วก็รถที่ผมใช้ส่วนตัวเองผมก็ใส่ทุกคันอยู่แล้วครับฝากระโปรงของมอนซ่านะครับผมจริงๆก็เป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่ผมใช้ตั้งแต่เริ่มทำอู่มานะครับก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสวยงานเรียบร้อยแล้วก็แข็งแรงถ้าให้พูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักนะครับเหมือนตัวผมเองผมก็ลดน้ำหนักลงมาจาก150กว่าตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก90ปลายๆการที่ทำรถยนต์รถแข่งเองก็เหมือนกันครับเราก็ต้องพยายามลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ฝากระโปรงก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบในการลดน้ำหนักเหมือนกันครับผมทางการติดต่อนะครับก็ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็0948246259นะครับถ้าเป็น Facebook ก็ภาษาไทยเลยครับเอปะทูถ้าเป็นแฟนเพจของอู่ก็เอเลสซิ่งกาลาดภาษาไทยเหมือนกันครับผม